สวัสดีค่ะพี่ปราจากช่าง Healthy Fish นะคะสุขภาพดีพี่ปราวันนี้เรามาดูสิคะว่าเรารู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเรากำลังเป็นภาวะไขมันพอกตับเชิญชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะภาวะไขมันพอกตับใครบ้างคะที่ต้องระวังภาวะไขมันพอกตับในผู้ที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์บอกได้เลยนะคะมันจะมีความผิดปกติที่เกี่ยวกับตับซึ่งเริ่มจากไขมันพอกตับที่สามารถจะนำไปสู่ภาวะตับวายแล้วก็มะเร็งตับได้ค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าความผิดปกติและพัฒนาการของโรคเกิดขึ้นเช่นเดียวกับผู้ป่วยโรคตับกลุ่มที่มีการดื่มสุราเป็นประจำแต่สิ่งที่น่ากลัวคือสำหรับภาวะไขมันพอกตับในผู้ที่ไม่ดื่มสุราคือผู้ป่วยมักจะไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเกิดอาการผิดปกติกับตับของตัวเองค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจจะรักษาจะตรวจแล้วพบว่าไงคะบางทีมาตรวจพบเจอโดยบังเอิญในปัจจุบันประเทศไทยพบภาวะไขมันพอกตับที่มากขึ้นตามแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นของเมตาบอลิกซินโดรมซึ่งได้แก่โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงซึ่งมักจะเกิดขึ้นในวัยกลางคนที่มีอายุตั้งแต่ 45 ถึง 50 ปีขึ้นไปค่ะก็เป็นอัตราการเผาผลาญของเขาเริ่มลดลงตอนนี้เรามาดูเลยนะคะไขมันพอกตับเนี่ยเขาแบ่งยังไงคือระยะการดำเนินโรคของเขานะคะ 1. ระยะแรกเป็นระยะมีไขมันก่อโตอยู่ในเนื้อตับซึ่งก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลใดๆจะไม่มีการอักเสบหรือพังผืดเกิดขึ้นในตับเลยระยะที่ 2เป็นระยะที่มีการอักเสบของตับในระยะนี้หากเราไม่ควบคุมดูแลนะคะแล้วก็ปล่อยให้การอักเสบดำเนินไปเรื่อยๆเกินกว่า 6 เดือนจะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังค่ะระยะที่ 3การอักเสบรุนแรงก่อให้เกิดพังผืดในตับเซลล์ตับก็จะค่อยๆถูกทำลายลงส่วนระยะที่ 4เซลล์ตับถูกทำลายไปมากตับไม่อาจทำงานได้ตามปกติอีกต่อไปตับก็จะแข็งแล้วก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งตับนะคะเนื่องจากโรคตับนั้นเป็นโรคที่มีการดำเนินโรคค่อนข้างช้ากล่าวคือเมื่อเกิดภาวะไขมันพอกตับแล้วไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่1 หรือ 2 ปีจึงจะเกิดปัญหาต้องใช้เวลานานกว่าโรคจะดำเนินไปอีกขั้นเช่นหากมีปัญหาตับอักเสบติดต่อกันนานเกินกว่า 6 เดือนจัดว่าเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปอีกเป็นโรคตับแข็งขั้นที่1ก็จะใช้เวลาเป็น10 ปีแล้วต่อไปก็ขั้นที่2และขั้นที่3ซึ่งก็จะมีอาการบ่งชี้ก็คือตัวเหลืองตาเหลืองมีน้ำในช่องท้องมากขึ้นจนระยะสุดท้ายก็คือประสิทธิภาพของตับเนี่ยเขาลดลงไปมากๆเลยค่ะและอยากจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับสาเหตุอื่นๆที่นอกเหนือจากเมตาบอลิกซินโดรมไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือการรับประทานยาบางชนิดนะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีไขมันมาพอกตับเช่นยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์หรือฮอร์โมนค่ะแล้วตอนนี้เรามาดูเลยค่ะว่าอาการอย่างนี้ใช่อาการไขมันพอกตับหรือเปล่าโดยทั่วไปเมื่อเกิดภาวะไขมันพอกตับขึ้นมานะคะส่วนมากแล้วก็ทางร่างกายอย่างที่บอกเขาจะไม่มีอาการอะไรเลยหรืออาจจะมีแต่ว่าเป็นอาการที่ไม่เจาะจงมากพอที่จะบอกได้เลยว่าเป็นโรคนี้ไม่ใช่ว่าผู้ป่วยทุกรายจะมีอาการนะคะบางรายก็มีอาการเล็กๆน้อยๆเองเช่นอ่อนเพลียคลื่นไส้ตึงๆบริเวณใต้ชายโครงขวาแต่พอตรวจดูนะคะตรวจดูเอนไซม์ตับเพราะว่าผิดปกติเลยค่ะซึ่งแสดงถึงภาวะตับอักเสบเนื่องจากภาวะไขมันพอกตับนี้แทบจะไม่มีอาการผู้ป่วยส่วนมากมักจะพบความผิดปกติเมื่อมารับการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะเห็นไหมการตรวจสุขภาพประจำปีนี้สำคัญนะคะนอกจากการตรวจเลือดซึ่งจะทำให้แพทย์ทราบถึงระดับน้ำตาลไขมันและค่าเอนไซม์ของตับแล้ว
การวินิจฉัยภาวะไขมันพอกตับนะคะเขาก็ยังสามารถทำโดยการตรวจอัลตราซาวด์ตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารวมกระทั่งการเจาะชิ้นเนื้อตับมาตรวจซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถประเมินความรุนแรงได้เป็นอย่างดีค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการรักษาเขาบอกว่าแม้ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตับจะมีการดำเนินโรคค่อนข้างช้าแต่การตรวจพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะให้การรักษาที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วยเป้าหมายของการรักษาอยู่ที่การลดไขมันสะสมและก็ลดการอักเสบของตับในรายที่มีการอักเสบร่วมด้วยเพื่อหยุดยั้งการดำเนินโรคต่อไปนะคะอย่างที่บอกค่ะแม้ว่าแพทย์จะพบอาการอักเสบของตับจากการตรวจเลือดและพบว่าไขมันเนี่ยพอกตับจากการทำอัลตราซาวด์เขาก็ยังไม่สรุปว่าอาการอักเสบของตับเป็นผลโดยตรงจากภาวะไขมันพอกตับจนกว่าจะมีการตรวจอย่างอื่นๆอีกนะคะเช่นตรวจหาไวรัสตับอักเสบหรือสิ่งต่างๆจึงจะสรุปว่าเป็นภาวะไขมันพอกตับเรามาลดความเสี่ยงแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันนะคะเนื่องจากสาเหตุหนึ่งของภาวะไขมันพอกตับเกี่ยวกับในเรื่องของเมตาบอลิกซินโดรมค่ะอาทิโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นความผิดปกติที่สามารถควบคุมให้ดีขึ้นได้ส่งผลให้ภาวะไขมันพอกตับนี้ดีขึ้นนะคะแนวทางการป้องกันตัวเองและลดความเสี่ยงได้แก่ 1. ต้องลดน้ำหนักค่ะแต่ต้องอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเช่นลดสัปดาห์ละไม่เกิน 0.5 กิโลกรัม 2. ออกกำลังกายอย่างพอเหมาะเป็นประจำ 3. ผู้ป่วยเบาหวานและไขมันในเลือดสูงต้องควบคุมโรคให้ดีเลยค่ะทั้งนี้ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างการรักษาด้วยยาการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย 4. ลดและเลิกการดื่มสุราซึ่งจะเป็นการเพิ่มภาระให้ตับมากยิ่งขึ้น 5. ป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อเช่นตรวจดูว่าตนมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบหรือไม่หากไม่มีควรฉีดวัคซีนและที่สำคัญก็คือต้องระมัดระวังพิเศษในเรื่องของการทำฟันและทำเล็บด้วยนะคะเพราะจะมีการติดเชื้อได้ 6. หลีกเลี่ยงการรับประทานยาหรืออาหารเสริมที่ไม่จำเป็นเพราะว่าจะมีผลต่อการทำงานของตับนะคะ 7. ที่สำคัญมากๆคือตรวจสุขภาพประจำปีค่ะแล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจในเรื่องของเอนไซม์ของตับด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะการดูแลสุขภาพตับไม่ได้ต้องการมากไปกว่าการดูแลสุขภาพร่างกายตามปกติทั่วๆไปค่ะมาถึงตรงนี้แล้วไม่ใช่แค่ผู้ที่ดื่มสุราและมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเท่านั้นนะคะที่ต้องระวังภาวะไขมันพอกตับแม้แต่ผู้ที่มีน้ำหนักปกติแต่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงหรือผู้ที่รับประทานยาหรือรับประทานอาหารบางอย่างที่ต้องบอกเลยว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะก็ต้องอยู่ในสิ่งที่ต้องระวังภาวะไขมันพอกตับด้วยเช่นกันตอนนี้เรามาดูเลยนะคะว่าสัญญาณต่อไปนี้เขาจะบ่งชี้ว่าตับของคุณเริ่มมีปัญหาค่ะ 1. ลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่ลงพยายามลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงเลยนะคะ 2. มีระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง 3. มีน้ำหนักมากค่ะแล้วก็มีไขมันสะสมที่หน้าท้อง 4. เป็นเบาหวาน 5. รู้สึกเจ็บตึงๆที่ชายโครงข้างขวา 6. รู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วก็อ่อนเพลีย 7. มีอาการเบื่ออาหารรับประทานอาหารไม่ค่อยได้ค่ะแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเป็นบางครั้งพี่ปรายอยากจะย้ำเลยนะคะว่าถ้าเราดูตรงนี้สัญญาณของเขาก็คือในคนที่มีภาวะน้ำหนักมากอย่างที่บอกค่ะตอนนี้เราจะทานอะไรเราต้องระวังมากๆโดยเฉพาะ
ช่วงนี้ผลไม้หวานออกมาจำนวนมากหรือแม้แต่ขนมเบเกอรี่ต่างๆที่เราทานกันอยู่ทุกวันทำให้น้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้นแล้วทำไมล่ะคะถ้าเป็นต้นๆเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวเลยเพราะเขาจะไม่มีอาการแสดงที่ผิดปกติแต่จะมาพบเมื่ออาการเป็นมากขึ้นแล้วนะคะข้อนี้ต้องระวังมากๆแล้วพี่ปลายอยากจะย้ำเรื่องต่อไปนี้คือ 1. ในประเทศไทยเชื่อไหมคะอัตราจำนวนผู้ป่วยเบาหวานซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะไขมันพอกตับเนี่ยพบว่ามีจำนวนมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยอายุตั้งแต่35ปีขึ้นไปนี้พบเยอะมากเลยค่ะแต่จริงๆบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้อายุน้อยกว่า35ก็เป็นไขมันพอกตับกันมากเลยค่ะเพราะอะไรคะการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องและที่สำคัญคือไม่ได้ออกกำลังกายเลย 2. ผู้ป่วยไขมันพอกตับกว่า50%ไม่แสดงอาการโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นไขมันพอกตับระยะแรก 3. ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นคนอ้วนผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้มีไขมันในเลือดสูงมีภาวะไขมันพอกตับถึง90%เลยค่ะในจำนวนนี้20%มีอาการตับอักเสบร่วมด้วยแล้วก็10%นี่กลายเป็นโรคตับแข็งเลยนะคะ 4. ผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับสามารถฟื้นฟูสภาพตับให้กลับมาดีได้ด้วยการลดน้ำหนักบอกได้เลยนะคะถ้าคุณลดน้ำหนักลงอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้ภาวะไขมันพอกตับดีขึ้นมากเลยค่ะอย่างที่ฟังคลิปมาทั้งหมดแล้วนะคะอยากจะบอกเลยว่าทุกอย่างอยู่ที่เราลงมือทำกลับมาดูแลสุขภาพของเรานะคะเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพกันเชื่อพี่ปลานะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ปลาก็ต้องบอกว่าอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับประโยชน์และก็ได้รับทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อที่อะไรนะคะเราจะได้มีสุขภาพที่ดีเตรียมเข้าสู่ผู้สูงวัยผู้สูงอายุที่มีคุณภาพกันนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ปลาก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีพี่ปลานะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีพี่ปลาค่ะบ๊ายบายจากช่อง Healthy Fish นะคะสุขภาพดีพี่ปลาค่ะบ๊ายบายค่ะ